QAI Story ภูมิใจเสนอต้นกล้า The Series ตอนต้นกล้ากับบทเรียนแห่งพงไพรต้นกล้ากำลังเก็บเกี่ยวแครอทหัวอวบอ้วนจากแปลงที่เขาฟื้นฟูด้วยปุ๋ยหมักอย่างภาคภูมิใจเขายืนขึ้นชูแครอทขึ้นฟ้าเหมือนผู้ชนะสวนของเขาตอนนี้สมบูรณ์แบบที่สุดเช้าวันรุ่งขึ้นต้นกล้าพบร่องรอยความเสียหายเขาเห็นกระต่ายป่าตัวเล็กๆกำลังแทะแครอทอีกหัวหนึ่งของเขาอย่างอร่อยเลยด้วยความโกรธที่ผลผลิตของเขาถูกขโมยต้นกล้ากระทืบเท้าและตะโกนไล่ชิวชิวไปเลยนะกระต่ายตกใจและรีบวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าละเมาะหลังบ้านต้นกล้ายังไม่หายโกรธเขาตัดสินใจเดินตามกระต่ายเข้าไปในป่าเพื่อจะสั่งสอนไม่ให้มันกลับมาอีกเขาเดินข้ามเขตรั้วสวนของตัวเองเข้าสู่เขตป่าในป่าทุกอย่างแตกต่างจากสวนของเขาต้นไม้สูงใหญ่บดบังแสงแดดมีเสียงนกและแมลงที่ไม่คุ้นเคยเขาเริ่มรู้สึกไม่คุ้นเคยและหลงทางเล็กน้อยเมื่อเขามองขึ้นไปบนกิ่งไม้ใหญ่เขาเห็นนกฮูกตัวโตน้าฮูกนั่งอยู่บนกิ่งไม้ดวงตาสีทองกลมโตของมันจ้องมองมาที่เขาอย่างสุขุมและเปี่ยมด้วยปัญญาน้าฮูกเอ่ยถามด้วยเสียงทุ้มว่าแครอทเพียงหัวเดียวคุ้มค่ากับความโกรธของเจ้าแล้วหรือเขาเสนอที่จะให้ต้นกล้าได้เห็นงานเลี้ยงแห่งพงไพรที่ทุกคนมีส่วนร่วมนาฮูกมอบทิพยเนตรแห่งนกฮูกให้ต้นกล้าทำให้เขามองเห็นภาพจากมุมสูงและเข้าใจความคิดของสัตว์เขาเห็นว่ากระต่ายไม่ใช่ขโมยแต่เป็นแม่ที่หาอาหารไปให้ลูกน้อยในโพรงภาพมนตรายังคงแสดงให้เห็นสัตว์กินพืชอื่นๆเช่นกวางที่กำลังเล็มใบไม้และกระรอกที่เก็บลูกนัดนาฮูกอธิบายว่าพวกมันช่วยตัดแต่งกิ่งไม้และกระจายเมล็ดพันธุ์ภาพเปลี่ยนไปเป็นฉากที่น่ากลัวขึ้นเล็กน้อยต้นกล้าเห็นงูตัวหนึ่งกำลังไล่ล่าหนูในพงหญ้าเขารู้สึกตกใจกลัวนกฮูกอธิบายว่านี่คือความสมดุลถ้าไม่มีงูคอยควบคุมประชากรหนูพวกหนูจะกินเมล็ดพืชจนหมดป่าและจะไม่มีต้นไม้ใหม่ได้เติบโตเลยภาพมนตรายังแสดงให้เห็นขอนไม้ที่ล้มตอยซึ่งกำลังถูกย่อยสลายโดยเห็ดและแมลงต่างๆนาฮูกบอกว่านี่คือการส่งอาหารคืนให้กับดินเชื่อมโยงกับบทเรียนของลุงชัยนาฮูกอธิบายบทบาทของตัวเองในฐานะผู้ล่าแห่งรัตติการที่ช่วยควบคุมความสมดุลในตอนกลางคืนนาฮูกจะคอยจับเหยื่อตอนกลางคืนอย่างเงียบกริบนาฮูกอธิบายว่าป่าและสวนมีกฎเกณฑ์ของตัวเองกระต่ายข้ามเขตแดนมาเพราะอาหารในป่าหายากขึ้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่กระต่ายแต่อยู่ที่สมดุลที่กำลังเปลี่ยนไปภาพมนตราจางหายไปต้นกล้ายืนอยู่บนพื้นป่าความโกรธของเขาหายไปหมดสิ้นถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจและความเคารพในความซับซ้อนของชีวิตต้นกล้ามองป่าไม่ใช่ในฐานะที่อยู่ของศัตรูอีกต่อไปแต่ในฐานะเพื่อนบ้านของสวนของเขาเข้าใจการกระทำของแม่กระต่ายแล้วต้นกล้าไม่ได้สร้างรั้วสูงแต่เขากลับแก้ปัญหาด้วยความเข้าใจเขานำเศษผักและแครอทที่ไม่ได้รูปทรงสวยงามไปวางไว้ในถาดไม้เล็กๆที่ชายป่าเป็นเหมือนโต๊ะอาหารส่วนกลางยิ่งไปกว่านั้นเขาได้นำต้นกล้าของต้นหม่อนซึ่งเป็นพืชพื้นถิ่นที่กระต่ายชอบกินมาปลูกไว้ตามแนวชายป่าเพื่อช่วยฟื้นฟูแหล่งอาหารตามธรรมชาติของพวกมันหลายสัปดาห์ต่อมาภาพแสดงให้เห็นแม่กระต่ายและสัตว์ตัวเล็กๆอื่นๆกำลังกินอาหารจากถาดที่ต้นกล้าเตรียมไว้โดยไม่เข้ามารบกวนแปลงแครอทในสวนอีกเลยต้นกล้ายืนอยู่ในสวนของเขามองไปยังชายป่าเขาเห็นแม่กระต่ายมองกลับมาทั้งสองสบตากันครู่หนึ่งอย่างเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกันต้นกล้าได้เรียนรู้แล้วว่าการดูแลไม่ได้หมายถึงการควบคุมแต่คือการเข้าใจและสร้างสมดุลข้อคิดท้ายเรื่องทุกชีวิตในธรรมชาติมีบทบาทและเหตุผลในการดำรงอยู่ความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกันนำมาซึ่งความสมดุลที่แท้จริง
ขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป